สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Talk t a s y พื้นที่เล็กๆสำหรับคนรักซีรีส์ที่เราจะพาทุกคนหลุดเข้าไปในโลกของเรื่องเล่าสุดเข้มข้นหักมุมและบางทีก็ทำให้หัวใจเต้นแรงไม่รู้ตัววันนี้เราจะมาเล่าซีรีส์เรื่องโคยวายามิหรือ Love is Darkness ซีรีส์ญี่ปุ่นที่ดูเหมือนจะพูดถึงความรักแต่จริงๆแล้วมันซ่อนความลับมืดมนและอันตรายไว้มากกว่าที่คุณคิดถ้าคุณชอบเรื่องราวลึกลับดราม่าเข้มข้นและความสัมพันธ์ที่ชวนตั้งคำถามกดติดตามไว้เลยนะคะเพราะที่นี่เราเล่าให้ฟังแบบถึงใจไม่สปอยแบบธรรมดาแน่นอนเรื่องราวเริ่มต้นขึ้นเมื่อมาโกโตะสึสึอิผู้อำนวยการรายการข่าวอาชญากรรมกำลังไล่ตามคดีฆาตกรรมต่อเนื่องสุดสะเทือนขวัญจนกระทั่งค่ำคืนวันที่ 4 เมษายนเหตุฆาตกรรมครั้งใหม่ก็เกิดขึ้นอีกครั้งมาโกโตะไม่รอช้ารีบเดินทางไปยังที่เกิดเหตุทันทีบ้านพักแห่งหนึ่งที่มีรายงานพบศพหญิงสาววัยประมาณ 20 ต้นๆถูกแทงเสียชีวิตอย่างโหดเหี้ยมศพที่ถูกพบจะสวมคอนแทคเลนส์สีส้มในตาขวาและสีน้ำเงินในตาซ้ายทำให้คดีนี้ถูกตั้งชื่อว่าคดีฆาตกรรมดวงตาแห่งโฮรัสตามสัญลักษณ์ดวงตาของเทพโฮรัสแห่งอียิปต์ทางด้านโคมิเนะตำรวจผู้รับผิดชอบคดีได้เบาะแสสำคัญจากที่เกิดเหตุรอยรองเท้าต้องสงสัยที่อาจเป็นของคนร้ายในขณะเดียวกันมาโกโตะยังคงเดินหาหลักฐานเพิ่มเติมแต่แล้วก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันเมื่อเธอเจอกับน้องชายของผู้เสียชีวิตที่ปรากฏตัวด้วยความตกใจสับสนและรีบวิ่งหนีไปจากที่เกิดเหตุมาโกโตะพยายามวิ่งตามเพื่อขอสัมภาษณ์แต่ท่าทีของเขากลับทำให้เธอหวนนึกถึงอดีตของตัวเองที่ยังฝังใจระหว่างเหตุการณ์นั้นชายแปลกหน้าคนหนึ่งมาดึงตัวเธอไว้เขาบังคับให้เธอส่งคลิปวิดีโอให้และอ้างว่าเพราะเธอเหยียบเชือกรองเท้าจนทำให้ล้มกลางถนนและพลาดโอกาสสัมภาษณ์ครั้งนี้ไปเขาแกล้งทำเป็นบาดเจ็บหนักเพื่อให้เธอรู้สึกผิดและแผนของเขาก็ได้ผลเธอยอมรับปากว่าจะส่งเป็นบทความให้เขาแทนก่อนจากกันเขายื่นนามบัตรให้เธอและทันทีที่เธอเห็นชื่อบนบัตรนั้นเธอก็ถึงกับชะงักเขาคือชิทาระฮิโรกินักเขียนอิสระชื่อดังแห่งนิตยสารรายสัปดาห์ผู้เขียนบทความคดีฆาตกรรมดวงตาแห่งโฮรัสเช้าวันต่อมาฮิโรกิพยายามส่งข้อความถึงมาโกโตะเธออ่านแต่ก็ไม่ได้ตอบกลับใดๆจนกระทั่งมาโกโตะได้รับมอบหมายงานใหม่ให้ไปติดตามประวัติของเหยื่อรายล่าสุดเธอเริ่มออกเดินทางไปสัมภาษณ์ผู้คนใกล้ชิดกับผู้เสียชีวิตแต่ในระหว่างการพูดคุยกลับมีจังหวะที่หนึ่งในคนใกล้ชิดเหยื่อตั้งคำถามใส่เธอด้วยความไม่พอใจว่าทำไมต้องขุดคุยเรื่องส่วนตัวของผู้ตายด้วยบรรยากาศเริ่มตึงเครียดแต่แล้วฮิโรกิที่ติดตามสถานการณ์อยู่เงียบๆก็เดินเข้ามาช่วยคลี่คลายสถานการณ์เขาเลือกที่จะเปิดเผยเรื่องส่วนตัวอันเจ็บปวดของตัวเองว่าในวัยเด็กเขาเคยตกเป็นเหยื่อการลักพาตัวเพื่อแสดงให้เห็นว่าเขาเข้าใจดีถึงความเจ็บปวดของผู้สูญเสียและขอร้องให้พวกเขายินยอมให้ข้อมูลเพิ่มเติมเพื่อคลี่คลายคดีหลังจากการสัมภาษณ์สิ้นสุดลงฮิโรกิส่งคลิปสำคัญที่เขาเพิ่งได้มาจากคนสนิทของเหยื่อให้กับมาโกโตะเพื่อเป็นการตอบแทนที่เธอเคยแบ่งปันข้อมูลให้เขาก่อนหน้านี้ระหว่างเดินไปด้วยกันมาโกโตะก็อดสงสัยไม่ได้เธอถามเขาว่าเพราะเคยผ่านเรื่องหนักหนามาก่อนถึงเลือกมาเป็นนักข่าวสินะเขาทำเพียงมองหน้าและยิ้มให้เธอแล้วบอกว่าน่ารักจังเลยนะคำตอบนั้นทำให้เธอเริ่มเอะใจชื่อของเด็กในเรื่องที่เขาเล่าก่อนหน้านี้ไม่ตรงกับชื่อที่เธอพบในข้อมูลและในวินาทีนั้นเธอก็รู้ทันทีว่าเขาโกหกเขายิ้มเยาะแล้วพูดด้วยน้ำเสียงดูถูกว่าเธอไม่เหมาะกับงานนี้หรอกคำพูดนั้นทำให้เธอเลือกเดินหนีไปโดยไม่ยอมร่วมมือกับเขาอีกแต่เขาไม่ยอมจบง่ายๆเขาเดินตามเธอไปคว้าโทรศัพท์จากมือเธอลบคลิปที่เพิ่งส่งให้พร้อมพูดด้วยสีหน้ายียวนว่าถ้าไม่ร่วมมือกันคลิปนี้ก็ไม่ให้จากนั้นเขาก็เดินจากไปในขณะที่เธอกำลังเดินกลับที่ทำงานด้วยความหมดแรงเธอก็บังเอิญเจอกับเพื่อนร่วมงานเขาเพิ่งเห็นเธออยู่กับฮิโรกิเมื่อครู่และเตือนว่าอย่ายุ่งกับฮิโรกิเขาเป็นคนอันตรายฮิโรกิเป็นนักข่าวที่ยอมทำทุกวิถีทางเพื่อให้ได้ข่าวแม้จะได้มาด้วยวิธีที่ผิดก็ตามและหลังจากวันนั้นทุกครั้งที่มาโกโตะพยายามออกไปหาข่าวแหล่งข่าวต่างปิดปากไม่มีใครยอมให้ข้อมูลกับเธออีกเพราะถูกฮิโรกิสั่งห้ามไว้หมดแล้วในขณะที่มาโกโตะกำลังตามหาข่าวก็บังเอิญได้พบกับฮิโรกิอีกครั้งเขายังคงพยายามชักชวนให้เธอมาร่วมมือกันทำข่าวเหมือนเดิมแต่มาโกโตะปฏิเสธและประชดเขาว่าคนเก่งอย่างฮิโรกิจะต้องการเธอไปทำไมอีกแต่ฮิโรกิก็ตอบหน้าตายว่าการได้อยู่กับคนน่ารักมันก็ทำให้รู้สึกดีใช่ไหมล่ะ
เธอเลยถามเขาไปว่าเขาพูดแบบนั้นรู้สึกแบบไหนกันแน่เขาบอกกับเธอว่าก็เป็นความรู้สึกจริงๆนั่นแหละแต่เธอก็ไม่เชื่อและพยายามเดินหนีเขาระหว่างการโต้เถียงทั้งคู่ได้พบกับบุคคลที่น่าจะเกี่ยวข้องกับผู้เสียชีวิตหลังจากพูดคุยพวกเขาได้เบาะแสสำคัญว่าผู้เสียชีวิตเคยทำงานในคลับสมัยเรียนมหาวิทยาลัยเพื่อหาเงินเลี้ยงครอบครัวระหว่างเดินกลับมาโกโตะถามฮิโรกิว่าจะเปิดเผยเรื่องนี้ไหมเพราะเธอคิดว่านี่เป็นความลับที่ผู้ตายน่าจะไม่อยากให้ใครรู้แต่ฮิโรกิตอบเพียงว่าไม่มีใครเปิดเผยเรื่องของตัวเองทั้งหมดหรอกแม้แต่ตัวมาโกโตะเองก็ตามแม้เธอจะกังวลว่าสังคมจะตัดสินผู้เสียชีวิตจากอดีตแต่ฮิโรกิยืนยันว่านักข่าวไม่ใช่ตำรวจหน้าที่ของเราคือเล่าเรื่องไม่ให้มันถูกลืมต่างหากเมื่อถึงวันออกอากาศรายงานข่าวของมาโกโตะก็ถูกเผยแพร่สู่สายตาสาธารณะแต่กลับไม่มีการกล่าวถึงเรื่องอดีตของผู้ตายที่เคยทำงานในคลับเลยแม้แต่น้อยไม่นานหลังจากนั้นหัวหน้าของเธอก็เดินเข้ามาพูดคุยหลังจากได้อ่านบทความของฮิโรกิเขาบอกกับเธอว่าสิ่งที่ฮิโรกิเขียนไม่ได้ทำให้ผู้ตายเสียหายเลยตรงกันข้ามมันกลับเล่าเรื่องจากมุมที่ทำให้สังคมเห็นใจเหยื่อเสียด้วยซ้ำและเขาทิ้งท้ายเอาไว้อย่างเฉียบคมว่าเพราะหัวใจของข่าวอยู่ที่วิธีการเล่าต่างหากซึ่งนั่นก็เป็นคำพูดเดียวกับที่ฮิโรกิเคยพูดไว้กับเธอเช่นกันมาโกโตะนั่งเปิดอ่านบทความของฮิโรกิในบทความนั้นเธอได้เห็นคอมเมนต์มากมายจากผู้คนเต็มไปด้วยความเห็นใจและเข้าใจในตัวผู้เสียชีวิตความคิดเห็นเหล่านั้นเหมือนเสียงสะท้อนที่มาโกโตะไม่คิดว่าจะได้ยินจากสังคมมันทำให้เธอตัดสินใจหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาและกดโทรหาเขาไม่นานหลังจากนั้นทั้งสองคนก็พบกันที่สวนสาธารณะเมื่อเจอกันฮิโรกิพูดขึ้นแบบติดตลกเล็กๆนึกว่าการนัดเจอครั้งนี้เป็นที่ที่พิเศษกว่านี้ซะอีกมาโกโตะตอบกลับว่าเธอนัดเขามาก็แค่อยากพูดบางอย่างเท่านั้นเธอมองเขานิ่งๆและพูดตรงๆว่าตอนแรกนึกว่าเขาจะเขียนข่าวได้แย่กว่านี้แต่ก็ไม่นึกว่าดีกว่าที่คิดไว้ซะอีกมาโกโตะพูดขึ้นอีกครั้งน้ำเสียงครั้งนี้จริงจังและหนักแน่นกว่าเดิมแต่ถึงอย่างนั้นสิ่งที่เขาทำมันก็ไม่ถูกต้องอยู่ดีเขามองเธอและพยักหน้าและยอมรับในจุดนั้นมาโกโตะนั่งดื่มกับฮิโรกิและเริ่มพูดคุยอย่างเป็นกันเองเธอเริ่มเปิดใจเล่าเรื่องในอดีตในสมัยมัธยมเธอเล่าว่าเพื่อนสนิทของเธอถูกแทงต่อหน้าต่อตาเธอจนทำอะไรไม่ถูกทั้งหวาดกลัวและเจ็บปวดและหลังจากนั้นเธอก็ถูกรุมสัมภาษณ์จากนักข่าวหลายสำนักโดยไม่ทันตั้งตัวทั้งที่สภาพจิตใจเธอก็ย่ำแย่ประสบการณ์ครั้งนั้นฝังลึกในใจจนทำให้เธอกลัวสื่อมาตลอดแต่แม้จะหวาดกลัวเธอก็ยังเลือกจะเป็นนักข่าวเพราะเธอเชื่อว่าข่าวคือพลังที่สามารถช่วยคลี่คลายคดีได้และเธอสัญญากับตัวเองว่าจะคลี่คลายคดีนี้เพื่อเหยื่อและช่วยให้จับคนร้ายให้ได้กลีบดอกซากุระค่อยๆร่วงลงจากต้นมาโกโตะพูดกับฮิโรกิถึงความเชื่อในวัยเด็กถ้าเราสามารถคว้ากลีบซากุระได้3 กลีบพร้อมกันจะทำให้คนที่ทำได้พบกับความสุขฮิโรกิมองเธออย่างเงียบๆในสายตานั้นมีความประทับใจและบางอย่างที่ยังไม่อาจอธิบายแม้เธอจะยังมีความกลัวในใจแต่แววตาของมาโกโตะกลับส่องประกายเหมือนเชื่อว่าตอนจบของเรื่องนี้จะพาเธอไปสู่ความสุขหลังจากดื่มมากเกินไปมาโกโตะเผลอหลับไปตรงนั้นฮิโรกิพาเธอไปที่โรงแรมเพื่อให้ได้พักผ่อนในอีกด้านหนึ่งชายลึกลับคนหนึ่งก็ปรากฏตัวขึ้นเขาเปิดอ่านบทความของฮิโรกิด้วยสายตาที่ดูเหมือนจะรู้อะไรบางอย่างเกี่ยวกับคดีนี้และทีมสืบสวนจากฝ่ายนิติเวชที่พบรอยรองเท้าในที่เกิดเหตุฆาตกรรมได้แจ้งกับทางตำรวจว่าได้พบรองเท้าที่ตรงกับร่องรอยนั้นแล้วเรื่องราวที่ดูเหมือนจะคลี่คลายกลับเต็มไปด้วยเงื่อนงำใหม่แท้จริงแล้วชิทาราฮิโรกิเป็นใครกันแน่เมื่อรองเท้าที่เขาสวมคือรอยเดียวกับในที่เกิดเหตุฆาตกรรมเรื่องราวจะเป็นยังไงโปรดติดตามในคลิปต่อไปถ้าชอบช่วยกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยจะได้เป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปด้วยนะ